สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวทางซ่านแถวซ่านเมืองท่าแขกพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวสอนสิพาพี่น้องไปเลาะไปส้มเบิ่งเขาเจ้าหาปูหาปลาเนาะไปเบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งเนาะหรือว่าว่านแหเนาะอยู่น้ำแก่งเนาะทางไปทำพระไปเบิ่งต้องการเนาะพี่น้องว่าสิมีคนหาปลาได้ปลาหลายบ่พี่น้องเนาะบรรยากาศมืดครึ้มเนาะระยะนี้ก็เป็นระยะฤดูฝนระยะนี้ฝนจะตกหลายพี่น้องเลยเนาะทางไปทำพระนองปลาฟ้าเนาะมาเบิ่งแม่เพิ่นตึกสะดุ้งเนาะว่าเพิ่นจะได้ปลาบ่เป็นน้ำแกงเนาะน้ำฝนน้ำแกงได้ลายบ่แม่ มันยังพอนขึ้นดิปลาพอนจะขึ้นที่บ่น้ำใสเนาะตึกสะดุ้งยังพอนได้ป่ะโอ้ ยังพอนได้เดี๋ยวมันก็ได้ดอกปลายังบุขึ้นน้ำมันบุขุ่นวะบริตึกว่าอยู่รางลมโหบ่ลองเบิ่งมาอยู่บ่นี่โอ้ไม่ท่าแค่คนบ่น้ำห้วยน้ำแกงได้อยู่บ่แม่ตึกสะดุ้งเนาะปลายังบุขึ้นบ่ค่อยมีปลาแถวนี้ครับน้ำมันลายอยู่จะว่าปลายังบุค่อยมีพี่น้องเลยบรรยากาศทางไปห้วยน้ำใสเนาะไปทำพระนองปลาฟ้าพี่น้องธรรมชาติสวยสดงดงามบ่อนี้ก็เป็นบ่อนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่พ่อแม่พี่น้องเขามาตึกสะดุ้งเนาะมาเบิ่งน้ำกันว่าสิได้ปลาป่ะพี่น้องคนหลายอยู่เนี่ยธรรมชาติสวยงามขนาดเลยเนาะน้ำห้วยไปปลายบ่บ่ได้คือเศร้าแล้วสิมูมีป่าวะโอ้ยพี่น้องเขามาตึกสะดุ้งหลายขนาดเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะส่วนหลายจะมาแต่ในเมืองพอแล้วพี่น้องเลยมาหาอยู่หากินเนาะบางคนก็มาพักผ่อนได้ปลาอยู่บ่ตัวเบิ้งไงได้เบิ้งเลิศเลยโอ้ได้หลายนี่อ๋อไปมกนี่เนาะปลาซิวหลายๆเด้ หลายอยู่
มันจะบ่โดดออกเนาะมามันได้ลอยน้ำมันก็ไม่โดนนะลงมาเอามาเอาปลานี่เอาเพียงมาปลาซิวเนาะมาบ่ได้มาบ่เฮ้ยมาลงนี่อ้าวรถเบิ่งสิได้บ่พลังเดี๋ยวมาเบิ่งตึกสะดุ้งบาดเลยพลังบ่เคยเห็นนะมันตึกสะดุ้งทำไมบ่เนี่ยบ่หนาวบ่ระวังแนะนำเลยแกเอาลุ้นเบิ่งได้ปลาป่ะบ่ใจน่าได้เนาะปลาโดนก่อนปลาทองที่ส้มนั่นหน้านึงมีกระตุ้งเลยตึกสะดุ้งแม่บ่เนี่ยบรรยากาศการตึกสะดุ้งอยู่แคมป์ห้วยทางไปทำพระนองปลาฟ้าวันนี้ก็วันเสาร์วันอาทิตย์คนหลายได้อยู่ไหมขอเบิ่งอีกเลยโอ้หลายเลยนี่อ้อหนึ่งหลายอยู่ปลาซิวปลาน้อยบ่ได้เนาะตัวนี้สิได้โดนละนี่กินพอเอาปลาป่ะโอ้คักปลาซิวปลาขาวเนาะเอาปลาสดๆเลยตึกได้เลยเข้ามาอ้อเลยโอ้คักบรรยากาศได้บ่สะดุ้งน้อยเนี่ยปลาบ่หลายอ่ะ
กินข้าวปลาเนาะพักเลย สู้หรือเปล่าวะอาจารย์ในเมืองผมบอก เนี่ย บรรยากาศการหาอยู่หากินพี่น้องเลยเนาะตึกสะดุ้งป่าบ้านแห่วันนี้บาวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาทัวร์เนาะมาเบิ่งกับเจ้าหาป่าก็ยังบอนขึ้นหลายเนาะมีอยู่ป่าแต่ยังบ่หลายพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้กับหมดเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ขอลาพาจากเนาะบายบายพี่น้องเลย